แม่ตาหวานบ้านนาไปลงเมืองฟ้าลงเมืองฟ้าแล้วลืมบ้านเราอย่าไปเพลินอย่าไปเดินตกน้ำเน่าบอกก่อนนะสาวก่อนที่เจ้าจะเสียใจลมเย็นๆบ้านเราดีกว่าห้องแอร์มีพ่อมีแม่พ่อและแม่ที่คอยห่วงใยเจอแต่คนเอาเปรียบหน้ามนจนร้องไห้กลับมาเธอสามวัยก่อนดวงใจจะเสียน้ำตาไอ้หนุ่มเมืองกรุงไม้มุ่งมาหลอกแต่พี่บ้านนอกไม่คิดหลอกเลยนะหนุ่มหน้าใสใสแต่น้ำใจมันนักฆ่ากลับมาเธอการดาเสียเวลาหยุดทำเหนื่อยไหมจ๊ะไม่เหนื่อยหรอกลูกแต่แม่เนี่ยก็ยังอยากจะถามอยู่ดีว่าทำไมมันถึงได้เร่งรัดนักเราน่ะไปทำอะไรลูกสาวเขาหรือเปล่าคือแม่เนี่ยไม่ได้รังเกียจอะไรหนูเพลินนะลูกหนูเพลินน่ะเขาก็น่ารักดีแต่ว่ามันอดคิดไม่ได้น่ะว่าทำไมมันถึงต้องเร็วขนาดนี้ไม่มีอะไรจ้ะแม่ฉันรักคุณเพลินจริงๆแรกๆอาจจะยังไม่คิดอะไรแต่พอมาทำงานด้วยกันความดีความมันจะใส่ของคุณเพลินก็ชนะใจของฉันฉันก็เลยอยากรีบแต่งงานกับคุณเพลินเขาจะได้มาอยู่ใกล้ๆฉันจ้ะไม่ได้โกหกแม่แน่นะไม่จ้ะตอนนี้แม่แต่ยังไม่เข้าใจแต่ฉันเชื่อว่าสักวันแม่จะเข้าใจเรื่องนี้ฉันอยากให้แม่เอ็นดูคุณเพลินฉันอยากให้คุณเพลินมีความสุขและมีรอยยิ้มทุกวันไม่ต้องห่วงหรอกจ้ะเรื่องนั้นน่ะเพราะแม่เองเนี่ยก็ชอบหนูเพลินยิ่งมารู้ว่าแกไม่ได้เห็นหน้าแม่เลยตั้งแต่เล็กแม่ยิ่งสงสารแล้วก็ยิ่งเอ็นดูมากขึ้นไปอีกลูกแม่รักใครน่ะแม่ก็รักทุกคนนั่นแหละเพราะแม่รู้ว่าลูกน่ะต้องเลือกรักคนที่ดีแน่นอนอยู่แล้วจ้ะณช่วงเวลาต่อจากนี้ไปขอเชิญทุกท่านพบกับนักร้องยอดกตัญญูรู้คุณคนหน้ามนเสียงออดอ้อนปกรณ์พรพิรุณเต็มใจไปให้เขาจูบเต็มใจไปให้เขาจับกลับมาทำไมล่ะครับมันจับแล้วหรือไงได้เป็นคุณแม่หรือเปล่าในท้องเส้นยาวเส้นใหญ่กลับมาแจกซองใช่ไหมเป็นอะไรถึงซึมไปเลยโดนหลอกไม่ใช่เรื่องใหญ่ไม่ว่าไงสะใจเฉยๆไหนบอกจะไปสบายไปอยู่ให้ไกลชีวิตเฮ้ยๆมองข้าวยังไม่พักก่อนจะพักก่อนเพราะว่าแม่ทำกับข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะหอมมากโอ้โหน่าทานจังเลยถ้าแม่อยู่อ่ะรับรองมีหวังพวกเราเนี่ยอ้วนทวนสมบูรณ์กันแน่เลยแต่ก่อนที่เราอ่ะจะไปกินแม่มาเต้นกับพวกเราก่อนนะคะต้องแม่เต้นไม่เป็นเดี๋ยวฉันสอนเองโอ๊ยเดี๋ยวเต็มใจไปให้เขาจูบเต็มใจไปให้เขาจับกลับมาทำไมล่ะครับมันจับแล้วหรือไงได้เป็นคุณแม่หรือเปล่าในท้องเส้นยาวเส้นใหญ่มาเป็นอะไรถึงซึมไปเลยในห้างเรียกพราวมามีอะไรให้ทำเหรอคะฉันมีงานใหญ่มอบหมายให้หนูรับผิดชอบแต่หนูต้องเก็บเป็นความลับสุดยอดนะรับรองค่ะในห้างเพิร์นพิษกับปกรณ์จะแต่งงานกันอ
ยินดีด้วยนะคะขอบใจหนูมากนะฉันอยากให้หนูช่วยประสานงานจัดงานนี้ขึ้นมาหนูก็รู้นะว่าเพลินพิษไม่ค่อยสบายอาจจะเตรียมตัวได้ไม่ดีฉันอยากให้หนูช่วยให้งานนี้เกิดขึ้นอย่างราบรื่นที่สุดเมื่อไหร่คะมันออกจะฉุกละหุกหน่อยนะวันเสาร์ที่จะถึงนี่แหละแต่ฉันไม่ได้จัดงานใหญ่หรอกนะแค่จัดภายในเชิญคนสนิทไม่กี่คนที่ฉันขอให้หนูเก็บเป็นความลับเนี่ยเพราะฉันกลัวว่าแฟนเพลงของประกรณ์จะไม่ยอมให้ประกรณ์มีครอบครัวมันอาจจะมีผลกับงานเพลงแล้วก็งานเดินสายของประกรณ์ด้วยถึงแม้จะต้องเสียสละพี่กรให้คุณเพลินคราวก็จะทนเชิญนั่งค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะคุณเพลินเดี๋ยวพี่จะรีบจัดการให้ค่ะค่ะถ้าอย่างนั้นพี่ขอตัวกลับก่อนนะคะกลัวไม่ทันวันงานใกล้เข้ามาถึงแล้วงั้นเดี๋ยวเพลินให้คนรถไปส่งที่ร้านนะคะขอบคุณค่ะพราวฉันขอบใจเธอมากนะที่เป็นธุระให้ถ้าไม่ได้เธอช่วยเนี่ยฉันคงไม่ทันแน่ๆพราวยินดีช่วยค่ะแล้วพราวก็ดีใจที่เห็นคุณเพลินมีความสุขแล้วเธอล่ะพราวก็ยินดีกับคุณเพลินด้วยจริงๆนะคะฉันจะถามว่าแล้วเธอล่ะเหนื่อยไหมพราวไม่เหนื่อยเลยค่ะคุณเพลินคุณเพลินคุณเพลินเป็นอะไรคะคุณเพลินคุณเพลินครับเป็นอะไรมากไหมครับยาอยู่ที่ไหนครับเดี๋ยวผมพาไปพักผ่อนกินยาอยู่ข้างบนค่ะOh.